อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดนะสำหรับวันเกิดของดาริกาเกิดวันนี้เหรอวันนี้เป็นวันเกิดของดาริกาแล้วก็ชาวต่างชาติก็ซื้อเค้กมาให้แล้วก็เป่าเค้กด้วยกันอายุกี่ปีแล้วเนี่ยฮะ11แล้วให้เราทุกคนดาริกาหันหน้าซิงแล้วโซลิฟถ้าเราร้องเพลง Happy Birthday 1 2 3 Happy Birthday to you Happy Birthday to you Can you speak Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่าเลย